รอเรือรอเรือรอเรือ รอรอเรือรอเรืออ่านเล่นด้วยรอเรือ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 บักปอบมึงเอ้ยรอเรือรอเรือก็เดี๋ยวเป็นหมาเรือรอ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 เรือมึงจะเรียอะไรนักหนามึงชอบเรียเหรอไม่ครับรอเรือรอเรือพูดดิรอเรือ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 ปักปอบมึงเอ้ยฉันนั่งนานเหงื่อฉันไหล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 มึงจะเหี่ยทำไมเล่าเหงื่อแล้วครับฉันนั่งนานเหงื่อฉันไหลฉันนั่งนานเหงื่อฉันไหลรอเรือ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 ฉันนั่งนานเหงื่อฉันไหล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 โอ้รอเรือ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 มึงจะเรียเนาะมึงชอบเรียรอเรือผมไม่เข้าใจมันเรียมากมึงจะเรียทำไมเรือผมไม่เข้าใจว่ามันจะเรียมากไปไหมโรงเรียนโรงเรียนเรียนทำไม โรงเรียน เนาะครับก็ผมชอบ